ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมอเตอร์แคมป์นะฮะวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครึ่งเราอยู่กันที่ปตทที่ใหญ่ที่สุดปตทวังมะนาวนะครับจะไปกันที่ประจวบนะฮะเราจะไปกลางเต็นท์ริมทะเลกันส่วนจะไปที่ไหนไปลุ้นกันนะครับในคลิปนะครับแล้วก็วันนี้จะมารีวิวนะครับว่าเดินทางกลางคืนไปกลางเต็นท์ริมทะเลกลางคืนบรรยากาศจะเป็นยังไงครับผมตอนนี้สมาชิกก็ครบหมดแล้วฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันไปดีกว่าครับผมถึงเวลาแล้ว1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมดวันนี้7คันนะฮะก็มีพี่ซันนะฮะพี่ซันขวามือพร้อมไม่พร้อมผมก็ไปแล้วพี่ซันทำไมที่มีกูต้องมานำวะเนี่ยนะเราเป็นคนชวนเราก็ต้องนำสิวะโอเคจ้ะนำก็นำคือก่อนอันนี้ผมก็ขี่มาทั้งหมดประมาณ90กิโลแล้วจากกรุงเทพนะครับก็ Google ก็บอกไว้ว่าเราจะใช้เวลาอีกประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งเนาะก็คงจะถึงที่หมายนะโดยระยะทางทั้งหมด288กิโลนะครับการที่เห็นก็จะมีเวฟพี่ซันนะฮะ X Max แล้วก็ N Max PCX Zoomer X แล้วก็ M Slash นะครับโอ้โหแต่ละคันนี่ก็ไม่ซ้ำกันจริงๆเราบอกรถได้แรงนะพี่ซันแซงไปใช่นี้เราจะมาดูพี่ซันกลางเต็นท์กลางคืนนะฮะครั้งแรกของพี่ซันด้วยเขาจะกลางเต็นท์ยังไงมาดูภาพบรรยากาศนะอันนี้รถก็เริ่มเยอะแล้วนะครับพี่น้องเห็นมอเตอร์ไซค์เวฟข้างหน้าติดกล่องนะพี่ซันเองนะฮะพี่ซันอย่าไปชิดกับรถใหญ่พี่ซันออกมาโอ้อันตรายอ่ะทางขวาพี่ออกมาดินั่นแหละเลี้ยวมาเลยครับพี่ซันเกือบโดนรถใหญ่ไปกินซะแล้วเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะผู้นำเราเห็นเวฟอย่างเงี้ยโคตรซิ่งเลยนะไม่รู้ว่าแกไปทำอะไรมาหรือเปล่าคือแป๊บอ่ะน่าจะประมาณเกือบ120ได้อยู่อ่ะเห็นแกวิ่งเมื่อกี้ตอนที่เขาแซงผมไปแบบฟิวเลยนะนี่เราก็ใกล้หาดชะอำนะฮะอีก40กิโลใกล้ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหทำไมรู้สึกว่าชามรอบนี้มันไกลมากเลย40กิโลเนี่ยตอนนี้ผมถูกทิ้งนะฮะเมื่อกี้มีการเข้าใจผิดนิดนึงนะฮะโดนเพื่อนๆแซงไปหมดแล้วนะฮะก็อยู่ท้ายขบวนเนาะแฟนผมบอกว่าหนาวแล้วฮะตอนนี้น้องดาวบอกหนาวแล้วเจอป่าหนึ่งนี่ไงอยากจะถามเหลือเกินว่าโทรมาทำไมเมื่อกี้โทรมาทำไมโทรถามว่าจะออกไหนไปพานแล้วทีนี้ไปทั้งก้อนเลยแล้วกลุ่มเลยเขาไปกันหมดแล้วใช่ปะอ๋อเดี๋ยวนี่พิยุทธอะไรมานั่งอะไรตรงนี้แล้วก็ไม่ใช่พิยุทธแต่หลังจากนี้ดูนะครับเส้นทางจะเป็นทางตรงแบบ122กิโลจากปรานบุรีนะครับตรงไปยาวเลยเส้นนี้คือไม่มีจะให้เราเลี้ยวแล้วนะจะเลี้ยวอีกทีก็ประมาณ122กิโลอ่ะพี่น้องเนี่ยตรงอย่างเงี้ยตรงแบบโอ้โหเลยนะฮะจอดพักกันก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกหิวแล้วเราก็มาหาอะไรกินกันได้อะไรมากินคะสบายเขาเลยนะโอ้โหนี่มาม่าทั้ง3 ถ้วยไปแล้วเหรอฮะก่อนหน้านี้บ้าของคนอื่นเขานะฮะอันนี้อะไรสปาเกตตี้คาโบโรน่าร้อนไม่ใช่กะเพราใช่กะเพราไปกินข้าวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวลุยต่อใกล้ละอีกนิดเดียวเองใกล้แล้วนะอีก20กว่ากิโลตึบทางมืดมากนะฮะมากันเป็นกลุ่มครับไม่กลัวครับผมบอกอีก3 กิโลเมตรก็ถึงนะตรงนี้สว่างจ้าเลยนี่ถ้ามีมินิมาร์ทร้านค้านี่จอดเลยนะมีแต่ปิดแล้วนะครับมันปิดแล้ว
300 เมตรจุดหมายของคุณอยู่ทางซ้ายเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาถ้าซ้ายมือก็จะเป็นวัดนะครับที่ผมดูมาของผมขึ้นแล้วขวาทางขวาเว้ยนี่ไงถึงแล้วโอ้ย yes ถึงแล้วบ่อทองหลางซีฟู้ดร้านอาหารที่เราจะกางเต็นท์วันนี้ ถึงแล้ว สรุปว่าพี่เข้ามานอนกับเราใช่ไหม ถึงแล้วนะครับ นี่เรากางเต็นท์กันก่อนเนาะวันนี้เรามาถึงร้านอาหารอ่าวทองหลางซีฟู้ดนะครับพอผมได้โทรมาติดต่อทางร้านอาหารเขาบอกว่าพี่กางเต็นท์ได้หรือเปล่าพอดีผมอยากมากางเต็นท์ที่อ่าวทองหลางนะก็เขาบอกว่าได้นะครับก็โอเคเลยนัดให้พี่เขาติดไฟให้เรามาถึงกลางคืนจริงๆก็พี่เขาก็เปิดไฟต้อนรับแล้วก็มีห้องน้ำสะดวกในการเข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำนะฮะก็ถ้าใครอยากจะมากางเต็นท์ที่อ่าวทองหลางที่นี่มากางวันนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์นะแล้วลองโทรถามพี่เขานะครับนะว่ากางเต็นท์คิดยังไงแล้วก็ยังไงนะครับแล้วก็อันนี้เราก็เดินทางมาถึงที่อ่าวทองหลางแล้วก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เห็นนะครับผมเป็นการกางเต็นท์ริมทะเลแบบชายหาดจริงๆบรรยากาศตลอดขีดเดินทางมาก็แบบหนาวเย็นแบบเย็นจนแบบจนตกใจอ่ะแต่พอมาถึงตรงที่ชายหาดตรงนี้นะครับรู้สึกว่าไม่หนาวไม่เย็นนะอุ่นลมก็ไม่ค่อยมีนะแปลกเหมือนกันลมไม่ได้แรงมากนะครับก็วันนี้เราก็มาถึงกันดึกแล้วก็เดี๋ยวก็นอนกันแล้วนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้ดูนะครับก็เป็น EP ถัดไปแล้วกันเนาะครับขณะนี้เกิดสถานการณ์ค่อนข้างแย่นะฮะกลางเต็นท์ตรงทรายน้ำมาแล้วอ่ะน้ำมาปุ๊บพวกเราก็นี่ครับผมเลยต้องย้ายเต็นท์มอยข้างบนไม่ได้ย้ายเดี๋ยวจะเก็บแล้วเนี่ยพี่ซันกันหนึ่งเมื่อคืนกลางตรงนี้นะฮะหนีไม่นู่นแล้วยังจะกลางกันต่อนะดูน้ำมาแล้วอ่ะ